Daily Dose of Sunshine 12 ฉากประทับใจของจิตแพทย์หลังจากที่หมอได้ดูซีรีส์ชุดนี้จนจบก็พบว่ามีอะไรให้พูดถึงเต็มไปหมดในคลิปนี้หมอจะขอพูดถึงฉากที่หมอชอบมากที่สุด12ฉากซึ่งคัดมาแล้วเฉพาะฉากที่แน่นๆเน้นๆจริงๆก่อนอื่นก็ต้องแจ้งเตือนสปอยคลิปนี้สำหรับคนที่ดูแล้วเท่านั้นนะครับฉากที่1ฉากที่คุณหมอจิตแพทย์ผู้หญิงมาง้อคุณหัวหน้าพยาบาลก่อนนั้นทั้งคู่มีปากเสียงกันเล็กๆน้อยๆจิกๆกัดๆกันมาระยะหนึ่งฉากที่คุณหมอมาง้อพยาบาลด้วยเครื่องดื่มอุ่นๆนับเป็นฉากที่น่ารักไม่น้อยทำให้เราได้เห็นแง่มุมดีๆของการทำงานร่วมกันของ2วิชาชีพเป็นสัญลักษณ์ของการก้าวผ่านความขัดแย้งครั้งก่อนๆของพวกเขาได้เป็นอย่างดีฉากต่อมาฉากที่ท่านอาจารย์อิมแอบไปร้องไห้หลังการจากไปของผู้ป่วยคุณหมอแพทย์ประจำบ้านก็ปรีเข้าไปท้าทายท่านอาจารย์อิมว่าอาจารย์ไม่รู้สึกอะไรเลยจริงๆเหรอครับคนไข้ที่เราให้ออกจากโรงพยาบาลเพิ่งจบชีวิตไปแต่ทำไมอาจารย์ถึงยังนิ่งเฉยได้ขนาดนี้ครับอาจารย์อิมตอบสั้นๆแต่เป็นคำตอบที่ชัดเจนและเจ็บปวดว่าตอนนี้ผมดูโอเคเหรอผมดูไม่สะทกสะท้านอย่างนั้นเหรอในบางจุดของอาชีพจิตแพทย์ทุกๆคนอาจต้องเผชิญกับช่วงเวลาแห่งความเจ็บปวดแบบนี้เป็นเหตุการณ์ที่ไม่มีใครต้องการให้มันเกิดขึ้นบางทีการที่คนคนหนึ่งภายนอกเขาดูไม่ได้ทุกข์ร้อนอะไรจริงๆเขาอาจจะกำลังเสียใจอย่างรุนแรงอยู่ข้างในก็ได้นะครับฉากต่อมาในเอพิโซดที่1หลังจากที่แม่ได้กลับไปทบทวนบทเรียนที่ได้จากการพูดคุยกับนางเอกคุณแม่ก็กลับมาพร้อมกับตลับผลไม้อันเดิมแต่เมื่อโอรินาเปิดตลับออกมาเธอก็พบว่าในตลับใบเดิมนั้นเต็มไปด้วยผลไม้ที่หลากหลายไม่ได้มีแค่องุ่นเหมือนที่ผ่านมาฉากนี้สื่อให้เราได้รู้ว่าการเปลี่ยนแปลงและการเติบโตในความสัมพันธ์นั้นมีอยู่จริงบางครั้งพ่อแม่ที่ท็อกซิกเขาอาจจะแค่ไม่รู้มาก่อนว่าสิ่งที่เขาเป็นนั้นมันส่งผลเสียมากน้อยแค่ไหนกับลูกจนมาวันหนึ่งมีผู้เชี่ยวชาญมาให้การช่วยเหลือและเยียวยาพ่อแม่ก็ได้เกิดการเรียนรู้และเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นเพื่อนของนางเอกกำลังจะกลับไปทำงานแต่เขากลัวว่าอาการแพนิคของเขาจะกำเริบเขาจึงได้คุยกับคุณหมอผู้หญิงผมรู้สึกว่าตัวเองไม่เก่งอะครับเลยอยากเป็นคนเก่งขึ้นกว่าเดิมคุณหมอถามว่าแต่มีใครเคยพูดกับคุณว่าคุณไม่ดีพอไม่เก่งเหรอคะคนไข้ตอบไม่ครับไม่มีผมเป็นคนคิดเองคุณหมอตอบด้วยคำตอบที่หมอชอบมากๆนะครับคำพูดที่ไม่ควรพูดแม้แต่กับคนอื่นแต่ที่ผ่านมาคุณกลับพูดคำพูดนี้กับตัวเองเหรอคะฉากนี้สื่อให้เห็นทักษะที่เฉียบคมของคุณหมอในการปรับวิธีคิดของคนไข้เพื่อให้เกิดการเรียนรู้ว่าคนหลายๆคนมักจะใจร้ายกับตัวเองมากจนเกินไปแถมยังไม่เคยแม้แต่จะให้พลังบวกกับตัวเราเองนั่นเป็นที่มาของความวิตกกังวลและการแพนิคได้เลยนะครับมีคำพูดหนึ่งของนางเอกที่ประทับใจหมอแค่เพราะมีรอยเปื้อนบนชุดพยาบาลไม่ได้แปลว่ามันไม่ใช่ชุดพยาบาลอีกต่อไปนี่คือตัวอย่างของคำอุปมาที่ดีที่สื่อให้เราเห็นว่าสถานการณ์ภายนอกมันไม่ใช่เครื่องกำหนดตัวตนที่แท้จริงของคนเราคุณค่าหรือสิ่งที่อยู่ภายในต่างหากที่เป็นเครื่องกำหนดฉากห้องหลบภัยเมื่อนางเอกรู้สึกเหนื่อยเครียดและอยากจะออกไปพักสักครู่ผู้ดูแลยุนจึงได้พาเธอไปห้องลับประจำวอร์ดเป็นห้องที่ทุกคนเคยใช้ในการหลบไปเยียวยาบาดแผลของตนเองเราทุกคนสามารถมีห้องลับเล็กๆเพื่อหยุดพักฟื้นห้องเล็กๆที่เปรียบเหมือนตาของพายุที่อยู่ใจกลางความสับสนวุ่นวายเราสามารถนำไปปรับใช้ทั้งในแง่ของการมีห้องเล็กๆจริงๆหรือในแง่ของการจินตนาการว่ามีห้องเล็กๆที่อยู่ภายในจิตใจฉากที่หัวหน้าวอร์ดพาน้องสาวไปทักทายหัวหน้าสมาคมแม่บ้านน้องสาวของหัวหน้าวอร์ดที่ไม่สบายด้วยโรคจิตเภทเธอถูกเพื่อนบ้านตั้งแง่และกลัวว่าเธอจะก่อเรื่องเพียงเพราะเธอไม่สบายทางจิตตลอดเรื่องเราแทบไม่ได้รู้ถึงความคิดและมุมมองของเธอเลยแต่สำหรับฉากนี้มันทำให้ทำนบหมอพังอย่างแรงแอร์ชินพูดด้วยสีหน้าเรียบเฉยแต่ในคำพูดที่ราบเรียบนั้นกลับแฝงไปด้วยความหมายและความรู้สึกที่ลึกล้ำฉันจะอยู่แต่ในบ้านค่ะฉันจะไม่ไปที่สนามเด็กเล่นจะไม่ไปที่ศูนย์รับเลี้ยงเด็กเพราะฉะนั้นให้พี่กับฉันอาศัยอยู่ที่นี่ด้วยกันนะคะบอกเลยว่าหมอแพ้ฉากแบบนี้แพ้แบบยับเยินพวกเขาแม้จะไม่สบายทางจิตใจแต่ก็ไม่ได้แปลว่าเขาจะไม่มีหัวใจนะครับฉากการบำบัดคุณชเวจุนกิคุณชเวจุนกิเข้ามาแอดมิดเพราะเขาพยายามฆ่าตัวตายหลังการจากไปของภรรยาของเขาฉากการทำกลุ่มบำบัดของผู้ที่สูญเสียคนรักจากการฆ่าตัวตายขณะที่ผู้ชายคนหนึ่งกำลังพูดการที่ผมอยู่คนเดียวมันรู้สึกแปลกครับรู้สึกเหมือนผมควรจะตายตามไปแต่ละคืนผมหลับตาลงด้วยความหวังว่าจะไม่ตื่นขึ้นมาอีกครับแต่ว่าพอลืมตาขึ้นมาความเจ็บปวดก็เริ่มต้นอีกครั้งหนึ่งในขณะที่ชายคนนี้กำลังพูดกล้องก็ซูมไปที่แววตาของคุณจุนกิซูมเข้าแม้จะไม่มีบทพูดอะไรแต่การแสดงออกของเขาก็ชัดเจนและดีมากๆมันทำให้เราได้รับรู้จากแววตาว่าทำไมยังมีคนที่รู้สึกเหมือนกับเราได้นะนี่คือเวทมนต์ที่แสนวิเศษอย่างหนึ่งของการทำกลุ่มจิตบำบัดนะครับ
มันสามารถสร้างความรู้สึกว่าไม่ได้มีแค่ฉันที่กำลังทนทุกข์อยู่ยังมีคนอีกมากมายที่เป็นเหมือนฉันไม่ได้อยู่อย่างเดียวดายนี่นาเมื่ออาจารย์อิมได้สะท้อนไปที่คุณจุนกิว่าคุณจุนกิดูเหมือนจะยังปล่อยวางจากการจากไปของภรรยาไม่ได้คุณจุนกิตอบไปว่าผมมองว่าการจากไปของภรรยามันเป็นความผิดของผมเองครับคุณหมอถามต่อว่าไม่ทราบว่าตอนที่ภรรยาคุณจากไปคุณได้มองภรรยาของคุณตอนบรรจุศพลงในโลงหรือเปล่าครับคุณจุนกิตอบว่าไม่ครับเพราะผมทนมองไม่ไหวคุณหมอบอกว่าถ้างั้นลองจัดงานศพให้คุณภรรยาอีกรอบดูไหมครับลองจินตนาการว่าคนตรงหน้าคุณตอนนี้คือคุณภรรยาที่จากไปแล้วนะครับถ้าหากว่ามีเรื่องที่คุณไม่เคยได้พูดออกไปก็ให้พูดออกมาตอนนี้ได้เลยคุณจุนกินั่งลงและพูดว่าผมแค่คิดว่าสิ่งที่ผมทำคือการให้เวลาผมไม่ควรปล่อยทิ้งคุณไว้ตามลำพังผมไม่ควรปล่อยให้คุณร้องไห้คนเดียวถ้าผมเอาใจใส่คุณมากกว่านี้อีกสักนิดคุณก็คงและพบกันใหม่นะและพอถึงตอนนั้นพวกเรามามีความสุขด้วยกันนะมันคือประโยคขอโทษและบอกลาในสถานการณ์สมมุติภายใต้การควบคุมและดูแลของผู้เชี่ยวชาญในความดิ่งมีความดีซ่อนอยู่ในความจมลึกกลับมีความหิวอยู่ในตัวกระบวนการนี้เรียกว่าจินตภาพนำทางหรือการแสดงบทบาทสมมุติในการบำบัดซึ่งสามารถช่วยให้ผู้ป่วยจัดการอารมณ์และความคิดที่ยังไม่ได้รับการแก้ไขเช่นความรู้สึกผิดความเศร้าโศกได้สิ่งที่ควรทราบก็คือกระบวนการนี้ควรดำเนินการภายใต้สภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยและต้องอยู่ภายใต้การดูแลของผู้บำบัดที่ผ่านการฝึกอบรมที่เชี่ยวชาญมาแล้วเท่านั้นฉากคุยกันที่สะพานนางเอกหลังออกจากโรงพยาบาลแล้วแต่ก็ได้รับคำพูดที่ไม่ดีจากคนรอบข้างทำให้เธอรู้สึกแย่กับตนเองเธอจึงบอกกับพระเอกไปว่าไม่ต้องมาหาเธออีกต่อไปและเธอกำลังจะลาออกจากอาชีพพยาบาลทั้งที่มันเป็นอาชีพที่เธอรักโดยเหตุผลที่สั้นๆว่าโรคที่เธอเป็นนั้นทำให้เธออับอายและเสียความมั่นใจคนที่เคยรักษาโรคทางจิตเวชจะทำงานเป็นพยาบาลแผนกจิตเวชได้ยังไงคะบางครั้งความไม่สบายทางด้านจิตใจก็ทำให้เราเสียความมั่นใจในตนเองยิ่งความไม่สบายนั้นเป็นความไม่สบายที่สังคมยังไม่ยอมรับแล้วก็ยิ่งทำให้รู้สึกอับอายได้มากขึ้นประโยคคำตอบของพระเอกนั้นทำให้หมอประทับใจมากๆถ้าผมเคยรับการรักษาลำไส้แปลว่าผมเป็นหมอลำไส้ไม่ได้งั้นเหรอครับทำไมถึงอายกับการเป็นโรคจนต้องเลี่ยงต้องปกปิดด้วยล่ะครับโรคมันก็แค่โรคไงคำพูดของคุณหมอดีมากๆมันสอนเราว่าความเจ็บป่วยทางจิตไม่ควรเป็นสิ่งที่ต้องน่าละอายแต่เป็นความท้าทายที่ต้องเผชิญด้วยความกล้าหาญมากกว่ามันก็คงไม่ต่างอะไรจากความเจ็บป่วยทางด้านร่างกายหมอเคยมีคนไข้หลายคนมารอตรวจที่หน้าห้องที่โรงพยาบาลเขาเดินมาบอกเจ้าหน้าที่ที่หน้าห้องว่าตอนขานชื่อได้โปรดอย่าเรียกชื่อของเขาเลยให้เรียกแค่รหัสส่วนอีกคนไม่กินยารักษาเพราะกลัวเสียประวัติแต่ไม่กลัวว่าโรคที่เป็นจะทำให้เสียชีวิตหรือทำให้เสียสุขภาพจิตจนทำงานไม่ได้ยังมีคำพูดที่ดีมากๆของหมอกับนางเอกว่าพยาบาลดาอื่นปฏิเสธผมโอเคมันเกิดขึ้นได้อยู่แล้วแต่การที่พยาบาลดาอื่นดูถูกตัวเองแบบนั้นเรื่องนั้นคุณต้องขอโทษผมทำไมคุณพูดถึงคนที่ผมชอบในทางที่แย่แบบนั้นครับคำพูดของคุณหมอสามารถทำให้นางเอกของเราเห็นคุณค่าความสำคัญของตนเองได้มากขึ้นทั้งในฐานะของคนคนหนึ่งและในฐานะของพยาบาลวิชาชีพการที่เขายืนการที่จะให้เธอขอโทษนั้นมันตอกย้ำว่าการขาดความภาคภูมิใจในตนเองของเธอไม่เพียงส่งผลกระทบต่อเธอเท่านั้นมันยังส่งผลกระทบต่อคนที่ห่วงใยเธอด้วยนะครับฉากที่หัวหน้ามาหานางเอกที่บ้านเพราะไม่เห็นนางเอกไปเริ่มทำงานตามที่คุยตกลงกันไว้นางเอกจึงบอกไปว่าเธอไม่มั่นใจที่จะไปเริ่มทำงานเธอคงเป็นพยาบาลไม่ได้อีกแล้วเพราะเธอไม่สบายทางจิตเพราะคนคงไม่ยอมรับที่เธอเคยแอดมิดในตึกจิตเวชหัวหน้าตอบกลับด้วยคำถามที่กระตุ้นให้คิดถ้าอย่างนั้นตอนนี้เธอวัดความดันคนไข้ไม่ได้แล้วเหรอแทงเข็มน้ำเกลือไม่ได้แล้วเหรอหรือว่าส่งเวรต่อไม่ได้แล้วถ้าไม่ใช่แบบนั้นก็พอแล้วไปทำงานเถอะเธอป่วยแล้วเป็นอาชญากรหรือไงมีใครป่วยเพราะอยากป่วยงั้นเหรอเธอแค่ป่วยไม่ได้ทำผิดอะไรซะหน่อยสิ่งเดียวที่จะทำให้เราทำงานไม่ได้และเป็นสิ่งที่เราสมควรจะกลัวมากที่สุดก็คือการที่ตัวโรคกำเริบจนเราไม่สามารถทำงานได้ส่วนสิ่งที่เหลือนั้นไม่ว่าจะเป็นคำของคนหรือความคิดของคนมันเป็นเรื่องนอกตัวเราที่เราไม่สามารถไปบังคับเขาได้ขนาดมีคนมาบอกให้เราทำหรือเชื่ออะไรเรายังไม่เชื่อเลยนะครับเพราะฉะนั้นอะไรที่คิดว่าดีและมีความสุขก็ทำเลยยิ่งอาชีพที่ทำอยู่นั้นสามารถช่วยคนได้ยิ่งไม่ควรท้อความเห็นหมอนางเอกโชคดีมากๆที่มีหัวหน้าที่ดีและเข้าใจบริบทความเจ็บป่วยของเธอนะครับคราวนี้เป็นฉากที่หัวหน้าเก่าที่ตึกอายุรกรรมมาคุยกับนางเอกที่โรงอาหารตอนแรกหมอก็นึกว่าเธอจะมาหาเรื่องซะอีกนะครับประโยคสั้นๆที่หัวหน้าพูดเสริมแรงใจได้ดีมากๆเธอไม่ได้ทำอะไรผิดเพราะงั้นอย่าไปกลัว
หัวหน้าวอร์ดถามคำถามที่กระตุ้นให้นางเอกได้กลับมาคิดไม่อยากเจอคนไข้แล้วเหรอฉากแสดงให้เห็นฉากหลายฉากที่เธอเคยให้กำลังใจคนไข้หลายๆคนคำถามนี้ฉุกให้เธอได้คิดทบทวนและมองภาพชีวิตตนเองให้กว้างขึ้นหลายครั้งเราทุกคนก็อยากจะลาออกจากจุดหนึ่งไปแต่เพราะเราได้ทบทวนและมองเห็นถึงจุดเล็กๆบางอย่างที่มีคุณค่ามากพอที่เราจะยังอยู่ตรงจุดนี้ต่อไปคุณค่าเล็กๆที่ฉุดให้เรายังมีแรงใจที่จะไปต่อนางเอกร้องไห้และตอบหัวหน้าไปว่าฉันอยากจะทำงานต่อค่ะฉันอยากจะทำงานต่อไปมากๆให้ฉันเป็นพยาบาลต่อได้ไหมคะดาอึนได้คำตอบในใจอย่างชัดเจนขึ้นว่าแม้ว่าจะต้องเจอกับคำคอรหาหรือแรงเสียดทานแค่ไหนแต่ถ้าเรายังมีสิ่งที่ทำแล้วมีประโยชน์มีความสุขใจและเป็นสิ่งที่เราชอบแม้ต้องแลกด้วยแรงเสียดทานเหล่านั้นมันก็มีค่าพอที่เราจะทำต่อและนี่ก็คือ12ฉากประทับใจจาก Daily Dose of Sunshine แล้วท่านล่ะครับมีฉากไหนที่ประทับใจมากๆสามารถแชร์และแบ่งปันกันได้ที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับและพบกันใหม่กับจิตบันเทิง Fundamental ช่องสุขภาพจิตสำหรับคนรักความบันเทิงสำหรับวันนี้กราบสวัสดีครับ